แจ็คแฟนฉันเปิดโพสตหวานเปิดตัวแฟนใหม่แปะแคปชั่นแบบคนคลั่งรักรักแฟนนะครับ พร้อมติดแฮชแท็กบอกของควัญปีใหม่ของผมหลังจากใช้สเตตัสโสดมาพักใหญ่สำหรับนักสแสดงสายฮาอารมณ์ดีอย่างแจ็คแฟนฉันหลังจากที่ปิดฉากรักหวานานาน6ปีกับอดีตแฟนสาวนอกวงการไปเมื่อช่วงเดือนมีนาคมปี2564ล่าสุดแจ็คแฟนฉันก็ทำเอาเพื่อนพ้องน้องพี่คนบันเทิงและแฟนๆฮือฮากันหนักมากหลังจากที่เจ้าตัว Surprise, เซอร์ไพรส์เปิดตัวแฟนใหม่ดีกรีความสวยไม่ธรรมดากลางอินสตาแกรมส่วนตัวด้วยการโพสต์ภาพ คู่สุดหวานพร้อมกับแคปชั่นแบบคนคล่งรักไว้ว่ารักแฟนนะครับแฮชแท็กของควันปีใหม่ของผมซึ่งหลังจากที่หนุ่มแจ็คได้โพสต์ภาพดังกล่าวออไปบรรดาเพื่อนคนบันเทิงและฟแฟนต่างก็พากันเข้ามาคอมเมนต์แซวกันอย่างมากมาย